สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตอนนะคะที่เรานำเสนอบันทึกความทรงจำของจิตอาสางานศิลปกรรมในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่9นะคะซึ่งจิตอาสาในการพระราชพิธีครั้งนี้มีมากมายเหลือเกินแล้วก็แต่ละคนนั้นเอาหัวจิตหัวใจเอาฝีไม้ลายมือมาถวายงานกันสุดชีวิตเพื่อให้งานออกมาอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติดังที่ได้ผ่านพ้นไปในช่วงพระราชพิธีระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะวันนี้มาฟังเรื่องราวของจิตอาสา3ท่านด้วยกันค่ะซึ่งก็มีส่วนในงานศิลปกรรมในการพระราชพิธีในครั้งนี้ในรูปแบบจิตอาสานะคะเริ่มแนะนำจากท่านแรกค่ะอาจารย์คทาม่วงเทศนะคะอาจารย์สอนอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยราชมงคลกรุงเทพซึ่งอาจารย์เป็นจิตอาสาบูรณปฏิสังขรณ์ราชรสและพระยานามาสนะคะน้องอีก2คนที่อยู่ทางด้านขวามือของดิฉันนะคะคนแรกค่ะน้องเต๋าจีรพงษ์ชนะจอหอกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงนะคะแล้วก็น้องสุรพงษ์จงคาดกลางค่ะหรือว่าน้องจอมนะคะก็เพิ่งจะจบการศึกษาโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายค่ะซึ่งทั้งน้องตั้มกับน้องจอมก็เป็นจิตอาสาในด้านการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรสและพระยานามาสโดยที่สำคัญก็คือพระที่นั่งราเชนทรยานแล้วก็ช่วยงานอื่นๆอีกหลายส่วนด้วยนะคะขอต้อนรับอย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะจิตอาสาทั้ง3ท่านค่ะเริ่มต้นที่อาจารย์ตั้มก่อนเลยนะคะอาจารย์ตั้มคือปกติเนี่ยสอนอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยราชมงคลกรุงเทพอาจารย์สอนอะไรผมสอนเกี่ยวกับงานศิลปะไทยครับค่ะเป็นงานที่ในสาขาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยเนี่ยเขาจะนำเอางานภูมิปัญญานะครับมาต่อยอดนะครับโดยใช้ศิลปะไทยเนี่ยเข้ามาควบรวมเพื่อทำให้ผลงานดูผลิตภัณฑ์เนี่ยดูโดดเด่นครับน่าสนใจครับคือเหมือนสร้างแบรนด์ให้ของใช่ครับที่เป็นงานภูมิปัญญาไทยใช่ครับแต่ทำยังไงให้ขายได้ใช่ครับมีมูลค่ามากขึ้นแบบนั้นใช่ไหมคะต้องแต่ครับการอนุรักษ์ก็ยังอยู่ครับอาจารย์เรียนจบทางด้านไหนอะไรมาผมเรียนจบปวสที่ราชมงคลพช่างครับเกี่ยวกับงานเครื่องลักเลยเรียนเครื่องรักมาเลยมีวิชาเอกนี่เลยอะคะใช่ครับงานเครื่องลักเลยครับก็จะเรียนเกี่ยวกับภาพจิตรกรรมลายรถน้ำงานประดับกระจกแล้วก็งานลงรักปิดทองครับค่ะโอ้โหองค์ความรู้เยอะมากแล้วก็ตอนที่มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอาจารย์เข้ามาเป็นจิตอาสาได้ยังไงคะต้องขอบคุณนะครับกรมศิลปากรนะครับแล้วก็สำนักช่างสิบหมู่ด้วยที่เปิดโอกาสให้กับผมนะครับแล้วก็จิตอาสาทุกท่านนะครับได้มามีส่วนร่วมในการถวายงานของพ่อรัชกาลที่9นะครับเป็นครั้งสุดท้ายผมเนี่ยได้รับการคัดเลือกนะครับแล้วก็ให้ไปอยู่ในโรงราชรถครับทำในส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครับค่ะตอนที่สมัครมาเนี่ยเราต้องระบุไหมคะว่าเราสมัครมาเป็นจิตอาสาทางด้านไหนหรือว่าสมัครกลางๆมาแล้วก็คณะกรรมการเลือกไปเองนะในใบสมัครเนี่ยฮะเขาจะมีช่องให้กรอกครับว่าความสามารถของเราเนี่ยเรามีความสามารถทางด้านไหนบางคนก็มีความสามารถทางด้านของงานฉลุไม้ก็จะได้ไปอยู่ในพระโกฐไม้จันทร์ครับแต่ส่วนของผมเนี่ยในสิ่งที่ผมถนัดเนี่ยก็คือเกี่ยวกับงานเครื่องลักนะครับเกี่ยวกับงานปิดทองประดับกระจกครับก็เลยได้รับเลือกให้ไปช่วยงานบูรณปฏิสังขรณ์ราชรสอยู่ในโรงราชรสก็คือที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะอาจารย์ก็อยู่ตั้งแต่แรกเลยของการเริ่มบูรณะเลยครับผมก็จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมาจนกระทั่งการพระราชพิธีเลยค่ะมาถึงน้องทั้ง2คนบ้างน้องเต๋าศึกษาปริญญาตรีที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงครับผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยให้คนรู้จักสถาบันที่เราเรียนอยู่หน่อยว่ากาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงนี่อยู่ที่ไหนและเรียนอะไรกันคะครับผมกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงเนี่ยมีอยู่2สถาวิทยาเขตนะครับคือ1อยู่ในพระบรมมหาราชวังครับอยู่ที่ท้ายวังแล้วก็2อยู่ที่ศาลายาครับซึ่งวิทยาลัยนี้เป็นวิทยาลัยในโครงการของสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับในการที่ท่านจะอนุรักษ์สืบสานงานช่างทองหลวงของหลายสำนักเราเป็นการรวบรวมงานโลหะงานเครื่องประดับจากทั่วประเทศมาครับมารวบรวมไว้พอบอกว่าช่างทองหลวงไม่ได้แปลว่าเรียนแต่ทำทองอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นลักษณะของเครื่องประดับโลหะ
ใช่ครับ ทั้งหมด ครับ แล้วก็มีอีกด้านหนึงก็คืองานจิวเวลรี่ด้วยครับ เป็นงานสมัยใหม่ก็แล้วก็เปิดสอนด้วยครับ ค่ะเขาเรียนกันกี่ปีแล้วก็มีผู้เรียนเยอะไหมคะ จริงๆต้องบอกว่าสาขานี้คนเรียนน้อยนะครับ ค่ะ แต่ความต้องการในตลาดนี่เยอะมาก อืม แล้วก็สาขาที่เราเปิดสอนเนี่ยจะมีอยู่ 3 สาขา ก็คือมีสาขาช่างทองหลวง สาขาออกแบบจิวเวลรี่แล้วก็สาขาจิวเวลรี่โดยเปิดสอน3 ระดับนะครับ ก็จะมีระดับปวช ปวส แล้วก็ระดับปริญญาตรีครับ ค่ะ ต้องจบอะไรมาชั้นไหนถึงไปเรียนได้ ถ้าเป็นปวช ก็จบวุฒิม .3 ทุก ค่ะ ปกติได้ แล้วแต่ ค ว่า รับ เราจะสมัครไป ใช่ครับ เรียนระดับไหน ใช่ครับ ถ้าจบปวช ก็ไปสมัครเรียนปวส ต่อได้ครับ ค่ะ หรือ จ จะ บ ต่อ มปลายมาก็มาเรียนปริญญาตรีอย่างนี้ก็ ได้ ได้ เลยครับ หรือจะต่อปวส ก่อนแล้วก็ต่อปวตรีได้ครับ ค่ะ เรียนกันที่บอกว่ามีเรียนน้อยเนี่ยเอาล่าสุดเนี่ยมีนักเรียนกันกี่คน ถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยมี 16 คนครับ น้อยมาก น้อยครับปริญญาตรี16 คน น้อยมาก น้อยครับ น้อย ค่ะ คนที่จะรู้จักงานด้านนี้ ๆ ค่ะ คุณสมบัติของผู้เรียนต้องเป็นยังไงทำไมถึงนอกจากเรื่องของคนที่อาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลว่า หรืออาจจะไม่รู้มาก่อนด้วยซ้ำว่าเขามีเรียนกันแบบนี้เนี่ย คุณสมบัติของผู้เรียนต้องเป็นยังไง ต้องมีความสนใจในงานศิลปะไทยครับ อืม อาจจะไม่มีพื้นฐานมาก่อน แต่ถ้ามีความสนใจที่นี่เขาจะสอนแต่พื้นฐาน ตั้งแต่เริ่มต้นการเขียนลายไทย แล้วก็ค่อยเรียนรู้งานโลหะต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าขอให้มีความสนใจแล้ว ใช่ รู้ ครับ ว่าเรียนอะไรกันก็ตั้งใจ ใช่ มา ครับมีความ ตอน ตั้งใจ สอบเนี่ยยังไม่ได้วัดกันวัน ยัง ที่ ค ส รับ อบไม่ใช่ว่าอุ้ยทำไม่เป็นเลยอย่าไปสอบเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ขอให้ตั้งใจมาก่อน ใช่ครับ โอ้โหแล้วก็น้องเต๋ามาถวายงานในการเป็นจิตอาสาได้ยังไงตั้งแต่แรก คือผมอยู่ที่สารยาครับ อยู่ใกล้ๆกับช่าง10 หมู่ อืม พอดีได้ทราบข่าวของกรมศิลปากรเปิดรับจิตอาสาพอมีรู้มาผมก็รีบไปสมัครเลยครับ นี่คือใกล้ข้อมูล ใช่ใกล้ อ ข้อยู่ มู กัน ล ใกล้ข้อมู ใช่ ล ครับ ก็รีบสมัครเลย ใช่ครับ สมัครแล้วก็เราก็เรียนอยู่ทางด้านนี้อยู่แล้วด้วย ใช่ครับ ก็เลยมาได้ช่วยบูรณปฏิสังขรณ์พระที่นั่ง ใช่ครับ ราเชนทรยานค่ะ น้องจอมล่ะคะ จอมจบโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย เล่าให้คุณผู้ชมที่ไม่รู้จักโรงเรียนเราหน่อยว่า เรียนอะไรอยู่ที่ไหนทำยังไงกัน ครับโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายเนี่ยจะอยู่ในพระบรมมหาราชวังครับของเราก็จะสอนงานช่าง10 หมู่ ก็จะมีช่างเขียน ช่างทำหัวโขน ช่างปั้น แกะสลักไม้แล้วก็ประดับมุกครับก็จะเป็นงานช่างหลวง ค่ะ ครับ แล้วมันต่างกับสำนักช่าง10 หมู่ที่คนทั่วไปรู้จักของกรมศิลปากรยังไงไหม หรือว่าวิชาเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นของราชสำนักหรือว่ายังไงคะจอม ครับตรงนี้โรงเรียนของเราเป็นพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตน์ ค่ะ ครับท่านทรงให้ก่อตั้งโรงเรียนขึ้น เพราะว่าทรงเห็นว่างานช่างศิลปกรรมไทยเนี่ยมีผู้ที่ชำนาญการน้อยลง อืม แล้วก็ไม่สามารถที่จะมิหาบุคลากรที่จะมา มาทดแทน ทดแทน ของรุ่ ได้ เก่า ครับ คือกลัวว่าจะสูญหาย กลัวว่าจะสูญหาย พระองค์ท่านก็เลยมีพระราชดำริ ใช่ครับ ให้ ทรง ตั้งเป็นสถาบันขึ้นมา ทรงห่วงมาก แต่ว่ามีเฉพาะผู้ชาย ก็ ผู้หญิงเขามีเรียนกันไหม ผู้หญิงก็มีครับ ผู้หญิงก็มีโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงอย่างนี้มีไหม เราในโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงเนี่ยจะเปิดอยู่ในพระราชฐานชั้นใน แล้วคนทั่วไปเรียนได้ไหม คนทั่วไปเรียนได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นผู้หญิง ก็คือแปลว่าในเขตพระราชฐานชั้นในก็เฉพาะผู้หญิงเรียน ครับ และอย่างที่จอมเรียนเนี่ยโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย ก็เป็นเขตพระราชฐานชั้นน ชั้น อก นอกครับ แต่ว่าชั้นเขตพระราชฐานชั้นนอก แต่ว่าโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายเนี่ยผู้หญิงเรียนได้ แต่ชื่อเนี่ยเป็นโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย เป็นโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย แต่ผู้หญิงเรียนได้ ผู้หญิงเรียน เพราะเป็น ได้ สาขาวิชาเหมือนช่าง10 หมู่ ครับ สุดแท้แต่ว่าใครชอบทางด้านไหนก็เรียน ค แบ รับบ นั้น ครูก็เป็นครูเฉพาะของในสำนักพระราชวังเหรอคะ ใช่ครับ อาจารย์นี่จะเป็นบุคลากรจากกองศิลปกรรมสำนักพระราชวัง เป็นผู้สอน ก็คือจะมีความชำนาญในด้านศิลปกรรมงานช่างหลวงอยู่แล้ว โอ้โหของโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายเรียนกันเยอะไหมคะเอาเฉพาะรุ่นน้องจอมที่จบมานี่กี่คน รุ่นผมนี่จบมาประมาณ 70 คน อันนี้ยังเยอะกว่านะ ช่างทองหลวงนี่น้อยกว่า น้อย กว่า ครับ มากน่าสนใจมาก ๆ นะคะ ว่าจะช่วยกันสืบสารหรือว่าเผยแพร่ความรู้เรื่องนี้ต่อไปยังไงให้คนส่วนใหญ่เข้าถึงมากขึ้นนะ ใช่ครับ ค่ะ จอมเข้ามาสมัครเป็นจิตอาสาเหมือนกับเต๋าไหมอยู่ ยังไง เหมือนกันครับ ก็คือได้ข้อมูลจากสำนักช่าง10 หมู่ จากสำนักช่างหนึ่งหมู่โดยตรงครับ ค่ะ
แล้วตอนไปสมัครเนี่ยตั้งใจไหมว่าอยากจะไปช่วยอะไรหรือว่าเอาตัวไปก่อนเลยให้เลือกไปให้ทำอะไรก็ทำหมด ก็ที่จริงก็ตั้งใจครับ เพราะว่าผมเองมีความถนัดทางด้านงานช่างปักสะดึงอยู่ก่อนแล้ว อืม ครับก็พอทราบว่างานนี้ก็จะต้องมีการทำผ้าม่านของพระมหาพิชัยราชรสแล้วก็ฉัตรของพระมหาพิชัยราชรสแล้วก็ส่วนต่างๆ ที่จะต้องเป็นงานปัก อืม ที่เราเห็นเป็นงานปักพวกทองแผ่ลวด ค่ะ ครับก็คือเคยทำงานพวกนี้มาก่อนบ้างแล้ว ก็พอลงชื่อไปก็ตั้งใจว่าถนัดอะไรก็สมัครเขาก็จะให้บอกว่าเราถนัดด้านไหน ใช่ครับ กรรมการก็เลือกให้ไป ใช่ บูรณะพระที่นั่งราชเชนทรยานก่อน ครับ และได้ทำพระวิสูตรหรือว่าได้ทำผ้าลายทองแผ่ลวดอะไรต่างๆนั่นอย่างที่ตั้งใจไหม ได้ทำครับได้ช่วยทำบ้าง แปลว่าได้ช่วยหมดเลย ได้ครับ ที่ตรงสำนักช่าง10 หมู่ที่ศาลายานครปฐมนะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ รู้จักจิตอาสาทั้ง 3 ท่านกันไปเป็นเบื้องต้นแล้วว่าใครทำอะไรเรียนอะไร แล้วก็มาเป็นจิตอาสาถวายงานนี้ได้อย่างไรนะคะ ช่วงหน้ามาฟังพวกเขาถ่ายทอด องค์ความรู้ที่เขาได้รับจากงานพระราชพิธีนี้ แล้วก็แรงบันดาลใจที่จะส่งต่อให้คนรุ่นหลังกันต่อค่ะ กลับมาช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทคุยกับจิตอาสาที่มาร่วมกันบันทึกความทรงจำแล้วก็องค์ความรู้ที่ได้รับ จากการช่วยงานจิตอาสาถวายงานในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 กันนะคะ ตอนแรกอาจารย์บอกว่าสมัครมาก็บอกความถนัดมา ใช่ครับ แล้วก็มีความรู้เรื่องรักเรื่องการปิดทองประดับกระจก ครับ ก็ได้รับเลือกให้ไปอยู่ที่โรงราชรถที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร อาจารย์ทำอะไรบ้าง วันแรกที่เข้าไปเลยใช่ไหมครับ ก็เข้าไปทารักษ์องค์เทพนมครับ เพราะว่า ทารักษ์ที่หนิงเคยไปตอนที่กำลังทา ใช่ สี ครับ ดำเลยนั่นคือ ใช่ค ทา รับ รักษ์องค์เท ใช่ พ ครับ นม เพราะว่ายางรักเนี่ยเขาแบบมีฤทธิ์ที่เป็นพิษ ถ้าเกิดว่าจิตอาสาบางท่านก็แพ้ก็จะเกิดอาการผื่นคัน อืม ครับคือแต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยทาได้คือแพ้ก็จะแพ้น้อยกว่าคนอื่นเขาครับก็ เลยมีหน้าที่ ครับ ลงรักเป็นหลักตอนแร ใช่ ก ครับต้องลงถึง 5 ชั้นครับ ค่ะ ห้ารอบนะครับถึง ค่ะ จะทำการปิดทองได้ ๆค่ะ ครับ แต่ก่อนตอนแรกที่ปั้นมาเนี่ยก็คือปั้นมาจากสำนักช่าง10 หมู่ก่อนเหรอคะ เป็นงานเก่าครับเป็นงานที่นำมาบูรณะจากนำลงมาจากพระมหาวิชัยราชรส อ๋อน ำมา แป ล ล อก ว่า ออก ส่วนบูรณะเนี่ยคือของเดิมทั้งหมด ใช่ครับ แต่ว่าแกะออกมา ใช่ครับ เพื่อจะบูร ลอก ณะ ลักออกลอกยางลักออก แล้วก็ทายางลักเข้าไปใหม่ทำกระบวนการกรรมวิธีแบบโบราณเลยครับ ที่ครูช่างเคยทำมา ค่ะ ครับ พอลงรักเสร็จทำไงต่อคะ ค ปิ รั ด บ ทอง ใช่ครับ พอลงลักผิวเนื้อไม้เนี่ยเรียบเนียนสม่ำเสมอกันแล้ว ก็จะทำการปิดทอง ค่ะ ครับแล้วก็ประดับกระจก ค่ะ ครับ เทพนมทั้งหมดกี่ชิ้นกี่องค์คะตอนนั้น อืม เป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยครับ เป็นร้อยจิตอาสากี่ท่านคะที่โรงราชรถ ประมาณ 300 กว่าท่านครับ ค่ะ แต่ว่าเวียนกันฮะ ใช่ครับ เวียนกันเป็นชุด เจ้าหน้าที่สำนักช่าง10 หมู่เนี่ยครับเขาจะรู้ครับว่าจิตอาสาท่านใดเนี่ยมีความสามารถตรงไหนนะครับเหมาะกับงานตาไหนบางคนถนัดตัดกระจกเขาก็จะให้ไปฝึกตัดกระจกนะครับ แล้วก็พอเริ่มมีความชำนาญก็จะให้ทำในส่วนตรงนั้นครับ ๆ แปลว่าไม่ได้ไปพร้อมกัน หลาย ๆ เดือนนี่คืออาจจะไปกัน ใช่ เป็น ครับ ชุด ใช่ครับ ๆ พองานดำเนินไปถึงขั้นตอนไหน ครับ ก็จิตอาสาขั้นตอนนั้นเข้ามาช่วย ใช่ครับ คนอื่นก็อาจจะปิดงานของตัวเองไปก่อนแบบนั้น อาจารย์ทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยไหมหอ ใช่ครับ อาจาย์ทำไม ผมเนี่ยรู้สึกมีความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดเลยในชีวิต ผมได้ทำบูรณะพระมหาพิชัยราชรสแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการปิดทองราชรสปืนใหญ่ ซึ่งเป็นราชรสที่ทำขึ้นมาใหม่ ค่ะ ครับให้กับพ่อหลวงนะครับ ค่ะค่ะ รู้สึกประทับใจมาก รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ถวายงานให้พ่อครับ โอ้ยนี่ความทรงจำที่มีคุณค่ามาก ครับ ๆ ทั้งพระมหาพิชัยราชรสที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ครับ 1 และราชรสปืนใหญ่ที่สร้างใหม่ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเฉพาะอาจารย์ก็ได้มีส่วนร่วมถึงแม้ว่า จะเป็นส่วนเล็ก ๆ ก็ตาม ครับ แต่ภูมิใจมาก อาจารย์คะเวลาที่เราต้องบูรณะของเก่า
อย่างพระมหาพิชัยราชรสตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งอย่างเงี้ย ครั ค่ะ บ มันมีหลักยังไง เวลาที่ทำงานมันต้องมีวิธีการยังไง เพื่อจะอนุรักษ์ของเดิมเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ทำใหม่ให้สวยขึ้นด้วย ครับในความรู้องค์ความรู้ต่างๆนะครับทางสำนักช่างสิบหมู่เนี่ยเขาจะมีผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับในการที่จะนำส่วนต่างๆมันบูรณะเนี่ยเขาจะต้องมีการคัดลอกหรือมีช่างที่มีฝีมือมีความรู้ครับเพื่อที่จะไม่ให้งานเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากของเดิมเลยครับจะทำให้เหมือนกับครูช่างสมัยโบราณเนี่ยได้ทำมาครับห้ามแบบผิดเพี้ยนเพราะว่าสิ่งพวกนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้รุ่นหลานของเราเนี่ยได้เห็นงานของครูช่างที่สืบทอดต่อกันมา โดยไม่ผิดเพี้ยนครับเขาจะมีผู้ที่มีความสามารถทางนี้ครับคอยดูแล มีผู้เชี่ยวชาญคอย ใช่ ควบ ครับ คุมดูแล ใช่ครับ บูรณะต้องดีกว่าเดิมเท่านั้นของ ใช่ครับ เก่าก็ยังต้องสมบูรณ์อยู่ ใช่ครับ ไม่ใช่มาทำของเก่าจนผิดเพี้ยนไปจากของโบราณ มีควมเสียหยหรือผิดเพี้ยนไป ครับ ค่ะ แล้วพอทำใหม่เสร็จแล้วมันสวยขึ้นมากจริงๆ สวย ก็อ ครับ างเช่น สวยงามมาก เมื่อก่อนที่ท่านผู้เชี่ยวชาญ สง่างาม บอกว่าลงก่อนที่จะนำมาลอกทองใหม่ทั้งหมดใช่ไหม ครั คะ บ ก็มีการซ่อมแล้วซ่อมอีกจนหนา อ๋อ จน ใช่ กระ ครั ทั่ บ งลายไม่เห็นชัดแล้ว ใช่ครับผม พอครั้งนี้นี่คือ ครับ ทำให้ลายโดดเด่น ใช่ครับค สวย มชัด งาม สวยงามครับให้เห็นรายละเอียดต่างๆครับดูสง่างามมากครับพระมหาวิชัยราชรส ค่ะ ราชรถปืนใหญ่องค์ที่สร้างใหม่แล้วเราต้องปิดทองเนี่ย ใช่ครับ ทองสมัยใหม่กับทองสมัยเก่านี่สีก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันได้องค์ความรู้ที่ได้เพิ่มในเรื่องของการปิดทองเป็นยังไงบ้าง ครับก็คือทองที่ใช้เนี่ยเป็นทองคำเปลว 100% ครับ ค่ะ ก็คือทองแท้เนี่ยแหละครับ เวลาปิดบนชิ้นงานหรือว่าบนราชรถเนี่ยก็จะมีความสุกปลั่ง ค่ะ นะครับเงางามนะครับ ค่ะ เป็นสง่าเวลาที่กระทบกับแสงนะครับบนชั้นเชิงต่างๆ บนราชรถเนี่ยจะดูความลดหลั่นจะมองภาพรวมเนี่ยจะมีความสวยงามครับ เรืองรองมา ครับ กค่ะ ส ค่ะ มเกียรติจริงๆครับ ค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของการบูรณะปฏิสังขรณ์พระมหาพิชัยราชรสแล้วก็การมีส่วนร่วม ครับ ราชรถปืนใหญ่ ครับ ในเรื่องของการปิดทองนะ ครั คะ บ สวยงามมาก ๆ ค่ะ มาฟังน้องทั้งสองคนบ้าง เต๋ากับจอมนะคะทำอะไรบ้างเต๋า ผมบูรณะพระที่นั่งราชินีทยานครับ ทำอะไรบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่แรกเลยครับ ผมเข้ามาเป็นจิตอาสาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาครับ แล้วก็มาเรื่อยๆจนถึงตอนเสร็จงาน เริ่มแรกก็คือตั้งแต่ลอกทองครับ จะคล้ายๆพี่นั่งคล้ายๆพระมหาวิชัยราชรสนะครับ ค่ะ ลอกทองออกทำความสะอาดผิวมาให้เรียบ แล้วก็ทารักปิดทองลงไปใหม่แล้วก็ประดับกระจกครับ พระที่นั่งราชเชนทรยานก็สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ใช่ครับ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็มีหลักในการบูรณะมาก ใช่ครับ ผู้เชี่ยวชาญควบคุมเหมือนกัน เหมือนอย่างที่อาจารย์เล่า ทุก ๆ ส่วนงานจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยควบ ใช่ คุ ครับ มมีอะไรที่ได้รับความรู้ใหม่ จากเรื่องการบูรณะครั้งนี้บ้าง ความรู้ที่ได้รับค่อนข้างเยอะมากครับ อันดับแรกคือเรื่องงานแกะไม้ครับ ลวดลาย ก่อนจะบูรณะเนี่ยทองคำที่ปิดที่บูรณะซ่อมมาเรื่อยๆเนี่ยจะหนามาก พอลอกออกเนี่ยจะเห็นงานไม้แกะสลักฝีมือครูช่างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งที่สวยงามมากครับ สวยงามแบบผมเรียนงานศิลปะมาเห็นแล้วแบบรู้สึกอิ่มใจมีความสุขที่ได้เห็นมากครับ คือเป็นงานที่สวยแล้วก็ยังเหลืออยู่ เราต้องใช้ความระมัดระวังมากในการบูรณะ งานบางงานเนี่ยเป็นช่อฟ้าหรือว่าเป็นพวกหางหงส์พวกเนี้ยครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการแกะออก เพราะว่าเราใช้วิธีโบราณก็คือค่อยๆ แกะลักออกด้วยมือ ด้วยมือ ใช่ครับ ไม่ใช่อุปกรณ์ อ่า ใช้อุปกรณ์อะไร ใช้อุปกรณ์ ช่วยได้ ครับ บ้าง เป็นสิวครับ แต่ต้องระมัดระวัง ระวัง เพื่อไม่ให้สิวไปทำลายเนื้อไม้ ใช่ครับ เพราะว่ามีความบางอ่อนมาก ไม่งั้นงานจะหักเพราะงานอายุมาก100 กว่าปีแล้วครับ ค่ะเรียนทุกคนต้องระมัดระวัง ใช้ความระมัดระวังมาก ทุกคนจะต้อง ประณีตมาก มีการทดสอบก่อนครับ ต้องฝึกก่อน อืม เจ้าหน้าที่ถึงจะให้ไปโรงงานจริงครับ ค่ะ ค่ะ จอมเห็นชั้นเชิงทางด้านศิลปะของครูช่างสมัยบรรพบุรุษอย่างรัชกาลที่หนึ่งกับปัจจุบันเนี่ยในช่วงที่เราไปเป็นจิตอาสาเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรเหล่านี้บ้าง ก็เราก็ได้เรียนรู้ถึงเราต้องเรียกว่าลายมืออคือช่างแต่ละคนก็จะมีลายมือ ทีนี้เนี่ยองค์พระที่นั่งราชเชนทรยานเนี่ยเวลาที่เราทำงานปฏิบัติงานไปเนี่ยเราขูดชั้นสีออกไปเรื่อยๆ จากการที่เขาซ่อมแล้วก็ทา บูรณะ ทับ แล้วบูรณะ ทับไป อีก เรื่อยๆใช่ครับเราจะต้องขูดออกจนถึงชั้นรองพื้นด้านล่าง เพื่อที่จะให้ลวดลายที่จมลงไปในสีที่ทับกันเนี่ย
เด่นชัดขึ้นมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาเราขูดลงไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นเราเรียกว่าฝีสิวที่เป็นรอยสิวที่ครูเขาแกะเอาไว้เราจากที่ 200 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจากที่ไม่มีใครได้เห็นเลย เราก็ได้เห็น มันคือประเมินค่าไม่ได้นะ ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ ค่ะ เพราะว่าองค์พระที่นั่งราเชนทรยานเนี่ยถือว่าเป็นองค์พระที่นั่งสำคัญที่มีความงดงามทางศิลปกรรมสูงมากองค์หนึ่งพิเศษ ค่ะ แล้วก็เวลาเราปฏิบัติงานเนี่ยเราก็ต้องระลึกเสมอว่า เราจะต้องไม่ทำความเสียหายให้กับองค์พระที่นั่งอย่างเด็ดขาด เพราะว่าจากรุ่นเราไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีคนรุ่นหลังที่จะต้องมาบูรณะต่อ ที่จะต้องมาดูแลท่านต่อไป แล้วก็ของพระที่นั่งราเชนทรยานองค์เนี่ยก็ยังจะต้องใช้ในพระราชพิธีต่อไป เป็นทั้งที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแทบจะทุกรัชกาลที่เรานั่งทำอยู่ตรงเนี้ยที่ราบๆเนี่ยที่พื้นองค์พระที่นั่งก็คือที่พระเจ้าอยู่หัวประทับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำงานหรือว่าการที่เราปีนขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องระลึกเสมอแต่ต้องทำงานด้วยความเคารพ นี่คือหัวใจของผู้ปฏิ ใช่ บัติ ครับ งาน อันเกี่ยวเนื่องกับการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถ ราชยานพระยานมาตรต่าง ครับ ๆ ว่าเรากำลังทำในสิ่งที่เป็นมรดกของแผ่นดินนะ เรากำลังทำในสิ่งที่เป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระมหากษัตริย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ฝีมือแต่ใจจิตวิญญาณ แล้วก็ต้องรู้กาละรู้เทศะรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีต่าง ๆ ด้วยนะคะน้องจอมทำขั้นตอนเหมือนกับเต่าเลยใช่ไหมคะ ทำ ตั้งแต่แบบ เหมือนกันครับ ตั้งแต่ลอกรัก ลอกรัก แล้วก็ลงใหม่ ลงใหม่ ปิดทองใหม่ ใช่ครับ และใน ประดับ ส่วน กระจก อื่นจอมไปทำอะไรอีกบ้าง ในส่วนอื่นก็ช่วยตัดกระจก ค่ะ ครับก็อย่างที่อาจารย์ว่าก็คือถ้าช่วงนี้นี่ต้องการคนตัดกระจกเราก็ไปตัดกระจก อย่างวันนี้เรามาเนี่ยคนตัดกระจกมีน้อยแต่กระจกต้องใช้เราก็ไปนั่งตัดกระจก ทำได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างครับ ตรงไหนที่ขอกำลังเสริมจอมไปได้หมด ครับอย่างวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะทาลักเอาไว้ที่กระดาษที่เป็นลายทองแผ่นลวด ทีนี้เนี่ยพอทาทิ้งเอาไว้วันรุ่งขึ้นก็จะปิดทอง เราก็จะมาปิดทอง อย่างระบายฉัตรหลังคาฉัตรหรือว่าลวดลายของพระวิสูตรนะครับก็จะต้องปิดทองคำเปลวเราก็จะมาช่วยกันปิด ค่ะ ครับ ค่ะ อยากให้จอมอธิบายให้ท่านผู้ชมที่มองการถ่ายทอดแบบไกลๆแล้วก็กล้องอาจจะจับในรายละเอียดให้ไม่ได้มากนักอย่างที่พวกเราเห็นด้วยตา เช่น พระวิสูตรหรือม่านที่บุษบกพระมหาพิชัยราชรสนี่ก็สร้างใหม่ สร้างใหม่ครับ ผ้าลายทองแผ่นลวด คือมองไกลๆคนไม่รู้หรอกว่ากรรมวิธีมันยากมากจอมอธิบายหน่อยว่า ผ้าลายทองแผ่นลวด แล้วก็การสร้างพระวิสูตรหรือว่างอนราชรสต่างๆ ซึ่งทำมือทั้งหมดเนี่ยมันวิจิตรแล้วก็มันเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณยังไง ครับผ้าลายทองแผ่ลวดเนี่ยของโบราณเราก็จะทำมาจากกระดาษ เราก็จะชุบเราเรียกว่าแฉลกแล้วโบราณบางคนเขาเรียกว่าน้ำมันก้านเหลืองเป็นพวกครั่งกับยางสน เป็นวัสดุพวกนี้เราชุบเพื่อความแข็งแรงแล้วก็กันน้ำด้วย แล้วทีนี้เราก็จะปิดทองตอกลายออกมาเป็นลวดลายตามกระบวนลายครับในด้านหลังของลายของกระดาษเนี่ยครับในส่วนที่เป็นไส้ลายเนี่ยเราก็จะประดับแววก็คือประดับกระจกครับเสร็จแล้วเราก็จะนำมาตึงเย็บตึงปักลงบนผ้า ค่ะ แล้วต้องแนบสนิทด้วย ครับ แล้วต้องเหมือนกับสอยใช่ไหม ใช่ครับเราก็จะเรา ทีละ เรียกว่าปั จุ ก ด กรึง ทีละ ไป จุด ทีละ ไป จุดขยับไปทีละนิดทีละ เขาเรียกว่า ทีละ ปักกรึง ใช่ครับปักกรึงเพราะว่ามันจะมีเรียกว่าเป็นเส้นไหมทองอ่ะปักล้อขอบลายไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งเต็มทั้งผืน ค่ะ ครับ ค่ะ ก็จะต้องใช้มือปักทั้งหมด ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในนิทรรศการที่จะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับการพระราชพิธีทั้งหมด หรือว่าแม้แต่กระทั่งในโรงราชรถพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครก็ดี อยากให้ไปใช้เวลาสังเกตรายละเอียดเรื่องราวต่างๆ ที่อธิบายได้ไม่หมดภายในรายการนะคะ แต่ว่าภูมิปัญญาของครูช่างโบราณในแต่ละด้านเนี่ยเป็นที่สุดจริง ๆ สุดยอดฝีมือแล้วก็สุดยอดของภูมิปัญญาจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราดูทางทีวีมันผิวเผินมากมันต้องไปดื่มด่ำต้องไปเรียนรู้เหมือนอย่างที่จิตอาสาทุกคนได้ไปสัมผัส แล้วก็ท่านผู้ชมหลายท่านเองก็อาจจะเคยได้เรียนรู้กันแบบใกล้ๆนะคะอาจารย์คะมาถึงวันนี้อาจารย์
เมื่อสักครู่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วว่ามันภูมิใจขนาดไหน มันอิ่มใจขนาดไหนที่ได้ถวายงานส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยอาจารย์คิดว่าเราจะใช้โอกาสนี้บอกเล่าให้คนรุ่นหลังต่อไปยังไงให้สืบสานมรดกศิลปกรรมแบบนี้ครับผมในส่วนของการจะทำให้งานศิลปะของประจำชาตินะครับอยู่ต่อไปเนี่ยผมเนี่ยเป็นตัวแทนก็ถือเป็นตัวแทนของจิตอาสานะครับแล้วก็ในการทำงานของผมเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับงานศิลปะไทยอยู่แล้วงานเครื่องลักษณ์อะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายทอดนะครับให้กับลูกศิษย์นะครับให้กับคนรุ่นต่อๆไปครับได้เข้าใจนะครับได้รู้คุณค่าของงานศิลปะไทยนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติเรานะครับที่ทรงคุณค่าให้อยู่ต่อไปครับค่ะเชื่อว่าอาจารย์มีองค์ความรู้ที่สอนเด็กๆมาเยอะแล้วก็ได้องค์ความรู้ใหม่จากประสบการณ์ในการถวายงานครั้งนี้ด้วยมากเลยทีเดียวครับค่ะมาถึงทั้งสองคนบ้างก็ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่เนี่ยนะคะรู้สึกยังไงกับพระราชพิธีนี้แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้และอยากจะบอกคนรุ่นใหม่ผมมีความภาคภูมิใจมากครับคือตั้งแต่รู้ข่าวรับสมัครผมต้องรีบสมัครลงมาเพราะว่าอยากนำความรู้ที่เรามีเนี่ยถวายงานพระองค์ท่านแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้มาจากการช่วยงานอาสาครั้งนี้คือองค์ความรู้ใหม่ที่ได้เรียนรู้งานครูช่างโบราณซึ่งไม่มีบ่อยที่เราจะมีโอกาสแบบนี้คือถ้าไม่มีในตำรานะใช่ครับแล้วก็ถ้าไม่มีพระราชพิธีเราก็จะไม่ได้เรียนรู้คือเป็นที่สุดที่ผมภูมิใจที่ได้เรียนตรงนี้แล้วก็ได้ทำครับบันทึกไว้ไหมบันทึกครับต่อไปมีโอกาสก็ต้องถ่ายทอดต่อใช่ครับค่ะน้องจอมล่ะคะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับเพราะว่างานพระราชพิธีแบบเนี้ยของเราเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างองค์พระที่นั่งราชเชนทยานหรือว่าพระมหาพิชัยราชรสหรือว่าพระราชยานทุกๆองค์เนี่ยเราแทบจะไม่มีการได้แตะต้องท่านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีพระราชพิธีสำคัญเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรือว่างานอวมงคลก็แล้วแต่พอเราจะต้องใช้ของพวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการซ่อมมีการบูรณะมีการเตรียมเราจะได้โอกาสตรงนี้ครับที่จะเรียนรู้ที่จะนำไปพัฒนาตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะถวายงานจนเต็มความสามารถเพื่อให้งานพระราชพิธีออกมาได้สมบูรณ์ที่สุดงดงามที่สุดสมพระเกียรติที่สุดค่ะแล้วก็ช่วยกันสืบสารมรดกภูมิปัญญาไทยที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติโดยเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งประเมินค่าไม่ได้ในแผ่นดินนี้ให้คงอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนด้วยขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะขอบคุณมากๆนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งบันทึกความทรงจำของจิตอาสาถวายงานศิลปกรรมในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ